ยากาศดีคักเด้อพี่น้องมื้อนี้มองเห็นงานครับมองเห็นงานเด้อพี่น้องฝนไม่ยังมาตกยามนี่โอ้บ่เย็นโอ้ยบ่ฮ้อนนะครับบ่แม่นบ่เย็นครับตกปิดก็คือสิตกมาเบิดมือทำไมโอ้ต้นไม้ได้ผลบานคือสิงามอยู่ดอกเนาะฉีดยาไปแล้วใส่ปุ๋ย